การทำจรวดขวดน้ำแบบง่ายนะครับเราจะใช้ขวดเพชรนะครับขวดน้ำอัดลมขนาด500มิลลิลิตรนะครับเป็นขวดขนาดเล็กซึ่งเราจะใช้ทั้งหมด2ขวดอีกขวดหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นขวดน้ำอัดลมนะครับเพราะไม่ต้องรับแรงดันอากาศนะครับเป็นขวดอะไรก็ได้นะครับเราจะใช้สวมด้านหัวนะครับเดี๋ยวเรามาตัดในส่วนของด้านหัวก่อนนะครับค่อยๆตัดลงไปนะครับระวังมีดคัตเตอร์ด้วยนะครับค่อยๆกดหมุนลงไปนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวพลาสติกออกนะครับแล้วก็ตัดตรงนี้เราจำเป็นจะต้องตัดให้เส้นนะครับได้ฉากกับตัวขวดเวลาเราติดลงไปที่ขวดลำตัวนะครับจะได้ตรงนะครับเสร็จแล้วนะครับขวดที่เป็นลำตัวนะครับก็เอาพลาสติกออกระวังนะครับอย่าให้มีดคัตเตอร์ไปบาดนะครับอย่าให้รั่วนะครับเพราะว่าจะต้องอัดแรงดันอากาศเข้าไปตรงนี้เราก็จะขัดด้วยกระดาษทรายนะครับเราจะขัดส่วนด้านบนนะครับบริเวณใกล้ปากขวดขัดกระดาษทรายลงไปนะครับเพราะว่าเราจะต้องติดฟินนะครับหรือว่าหางของจรวดบริเวณนี้นะครับจากนั้นนะครับเราจะใช้พลาสติกลูกฟูกหรือว่าที่เรียกว่าฟิวเจอร์บอร์ดนะครับตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ4ชิ้นนะครับตอนนี้ผมจะตัดเป็นอาจจะวัดขนาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส7 คูณ 7 เซนติเมตร2รูปนะครับค่อยๆวัดนะครับวัดให้ได้ฉาก7 เซนติเมตรนะครับตรงนี้ก็จะได้1รูปนะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับค่อยๆตัดกรีดลงไปก่อนนะครับยังไม่ต้องกดแรงให้มันขาดกรีดลงไปนะครับไม่ขาดก็กรีดซ้ำนะครับจากนั้นก็จะตัดออกเป็น2ส่วนจะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส2รูปแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งให้กลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากตัดอีกชิ้นหนึ่งเราก็จะได้ทั้งหมด4ชิ้นนะครับได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะต้องใช้กรรไกรนะครับเพื่อที่จะแยกด้านล่างของรูปสามเหลี่ยมออกนะครับเพื่อที่จะติดกาวติดลงบนลำตัวของขวดนะครับก็แยกออกมาให้ได้ประมาณข้างละ1 เซนติเมตรนะครับตรงนี้แยกออกมาไม่ยากนะครับมันก็จะมีส่วนที่เกินออกมาตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับได้ละ1ชิ้นก็ทำต่อไปให้ครบนะครับ4 ชิ้น
ไปเรื่อยๆนะครับจนครบทั้งหมด4ชิ้นอันนี้ก็จะได้ทั้งหมด4ชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะติดกาวนะครับนี่ครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาวัดความยาวรอบขวดก่อนนะครับได้ทั้งหมด20นะครับ20 เซนติเมตรเราก็จะทำเครื่องหมายไว้นะครับเป็นตำแหน่งของการติดฟินขีดเส้นไว้นะครับก็จะได้แต่ละจุดห่างกัน5 เซนติเมตรนะครับเราทำเครื่องหมายจุดเล็กๆไว้ก่อนนะครับห่างกัน5 เซนติเมตรจากนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างเส้นให้ขนานกับลำตัวของขวดเราใช้ไม้ฉากนะครับตอนนี้มันเป็นขนาดเล็กนะครับแนะนำให้ใช้ขนาดใหญ่วางลงไปบนพื้นระนาบเดียวกันนะครับแล้วก็ขีดเส้นฉากลงไปนะครับซึ่งเส้นตรงนี้มันจะขนานไปกับลำตัวของขวดขีดไปให้ครบทั้งหมด4 เส้นนะครับจากนั้นก็ติดกาวนะครับตัวฟินติดไปทั้ง4 ชิ้นนะครับกาวที่เราใช้จะเป็นกาวยูฮูนะครับหรือเรียกว่ากาวยางนะครับหลังจากทากาวเสร็จที่ตัวฟินก็จะทากาวที่ขวดด้วยนะครับที่ตำแหน่งที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับทั้ง4 เส้นเพื่อให้กาวมันติดแน่นขึ้นนะครับเราจะใช้กาวทาชิ้นงานทั้ง2 ส่วนทั้งตัวขวดแล้วก็ตัวฟินกาวนี้จะใช้เวลาสักพักนะครับถึงจะแห้งทาเสร็จก็นำมาติดนะครับติดลงไปทั้ง4 ชิ้นเวลาติดก็ดูให้ขนานนะครับให้ตัวฟินขนานกับลำตัวของจรวดจากนั้นเราจะใช้เทปนะครับตัวนี้เป็นเทปใยสับปะรดนะครับจะเหนียวหน่อยเราจะติดลงไปที่ฟินนะครับข้างละ1 เส้นติดไปเรื่อยๆนะครับก็จะใช้ทั้งหมด8 เส้นนะครับติดแล้วก็ลูบให้ตัวเทปนะครับแนบตัวฟินกับลำตัวของจรวดนะครับจากนั้นเราก็จะใช้เทป
เส้นยาวนะครับด้านบนเทปยาวนะครับด้านล่างก็ใช้เทปสั้นนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาวัดความยาวของจรวดนะครับโดยสวมส่วนหัวลงไปก่อนความยาวที่ได้นะครับอยู่ที่ประมาณ25นะครับ25เซนติเมตรเราจะใช้ประมาณ11-12เซนติเมตรนะครับเป็นตำแหน่งที่วัดมาจากส่วนหัวของจรวดนะครับบริเวณ11-12เซนติเมตรตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์ถ่วงของจรวดของเรานะครับซึ่งจุดศูนย์ถ่วงจะค่อนไปอยู่ด้านหน้าของจรวดนะครับตรงนี้เราใช้ประมาณ1/3ของความยาวทั้งหมดนะครับเมื่อได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ดินน้ำมันลงไปนะครับใส่ดินน้ำมันลงไปนะครับหาวัสดุดันดินน้ำมันเข้าไปให้แน่นนะครับยิ่งแน่นก็จะยิ่งดีนะครับเพื่อไม่ให้ดินน้ำมันหลุดออกมาปิดฝาก่อนนะครับแล้วก็ลองสวมเข้าไปที่ลำตัวลองวัดจุดศูนย์ถ่วงที่ตำแหน่งที่เราวัดไว้เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องสมดุลนะครับเหมือนว่าตอนนี้จะหนักด้านหลังก็จะเติมดินน้ำมันลงไปอีกนะครับเดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็จะลองวัดอีกครั้งหนึ่งใช้ได้นะครับสมดุลแล้วนะครับจุดศูนย์ถ่วงค่อนไปด้านหน้าประมาณ1/3ของลำตัวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก็จะขัดด้วยกระดาษทรายนะครับบริเวณนี้เราจะติดกาวก็เลยต้องขัดกระดาษทรายเล็กน้อยนะครับติดกาวลงไปเสร็จแล้วก็สวมส่วนหัวเข้าไปนะครับพยายามเล็งให้ส่วนหัวเขาตรงนะครับขนานกับลำตัวให้มากที่สุดไม่ตรงเวลายิงออกไปจะแกว่งนะครับเสร็จแล้วติดเทปนะครับตรงนี้เราก็จะติดเทปให้กับส่วนหัวและลำตัวนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ไม่ยากนะครับเราก็จะได้จรวดขวดน้ำแบบง่ายๆซึ่งเวลาเราเติมน้ำลงไปนะครับก็จะเติมประมาณ1/3ของขวดลำตัวนะครับซึ่งเป็นขวดที่เราใช้อัดแรงดันอากาศน้ำที่เราใช้1/3ตรงนี้นะครับเราก็จะวัดปริมาตรแล้วก็ทดสอบปรับเปลี่ยนเพิ่มลดแรงดันอากาศเพื่อหาแรงดันอากาศที่เหมาะสมเวลายิงออกไปให้ได้ประมาณ70 เมตรทดลองทำแล้วก็นำไปทดสอบกันดูนะครับ